ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของนะครับนโยบายทางการเงินนะครับนโยบายเศรษฐกิจนะครับของรัฐบาลชุดนี้แล้วเนี่ยเรื่องของเงินดิจิทัลเมื่อวานนี้ครม.ก็รับทราบเรียบร้อยแล้วก็มีมติไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะแล้ววันนี้เองคุณภูมิธรรมก็พูดเอาไว้เรื่องนี้เหมือนกันนะคะเงินดิจิทัลค่ะโดยคุณภูมิธรรมเนี่ยก็มองว่าที่ประชุมได้มีการพูดคุยและหารือกันรวมไปถึงพิจารณาข้อมูลของปปช.นะคะที่ทางคณะกรรมการเนี่ยเพิ่งจะได้รับข้อมูลและสิ่งที่มีการหารือเป็นสิ่งที่เขาเล่าว่ายังไม่มีข้อมูลนั่นแหละหรือว่ารายละเอียดที่ชัดเจนค่ะอันนี้คุณภูมิธรรมบอกนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยแบงก์ชาติเองก็เพิ่งรับทราบข้อมูลค่ะซึ่งมีการพิจารณาภายใน30 วันหากเกิดความเข้าใจแล้วมีความเห็นในทิศทางที่เดียวกันแล้วก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีค่ะ30 วันคุณภูมิธรรมมองว่าทันในความต้องการตั้งใจในการทำงานและก็มองว่าไม่ได้เป็นการยื้อแต่เป็นการพาข้อเท็จจริงร่วมกันและหากมีข้อติดขัดก็ต้องมีการพูดคุยร่วมกันขับเคลื่อนร่วมกันอย่างยั่งยืนนะคะเพื่อผลักดันโครงการนี้ให้ได้ประโยชน์กับประชาชนให้ได้ประโยชน์กับเศรษฐกิจด้วยนอกจากนี้วันนี้เองค่ะคุณภูมิธรรมยังได้พูดถึงการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจำเป็นจะต้องมีมาตรการทางการคลังเข้ามาและมาตรการทางการเงินควบคู่ไปด้วยนะคะมองว่าควรจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยให้มีความเหมาะสมค่ะซึ่งจะทำให้เป็นการส่งเสริมมาตรการการคลังและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยค่ะแต่ทั้งนี้เองนะคะรัฐบาลยังให้ความเคารพกับทางกนง.ว่าจะมีการดำเนินการพิจารณาไปทิศทางไหนนะคะในความเห็นส่วนตัวควรจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงให้มีความเหมาะสมค่ะแต่ทั้งนี้เองไม่ได้เข้าไปแทรกแซงอะไรนะคะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกนง.ค่ะและก็จะเร่งพิจารณาก่อนการประชุมต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลความเหมาะสมในแต่ละส่วนด้วยนะคะนี่ในวันนี้ก็เป็นคุณภูมิธรรมที่ออกมาบอกเรื่องของเงินดิจิทัลรวมไปถึงการลดอัตราดอกเบี้ยค่ะนะครับส่วนเมื่อวานนี้นะครับก็ครม.รับทราบข้อเสนอของปปช8 ข้อในการป้องกันนะครับการทุจริตโครงการที่ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับแล้วก็ท่านนายกก็ดูคือเห็นแล้วอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยก็ไม่สบายใจนะครับเลยสั่งนะครับบอกว่าเอาลงไปดูหน่อยซิไปศึกษาหน่อยไปอะไรต่อมิอะไรกันหน่อยนะครับสำหรับคณะทำงานนะครับโดยความคืบหน้านะครับกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตตามที่กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เสนอมานะครับโดยมอบหมายให้คณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับรับไปพิจารณาเพื่อให้ได้ข้อยุติแล้วก็นำกลับมาเสนอครม.ให้ได้ภายใน30 วันนะครับหลังจากครม.ได้รับทราบข้อเสนอแนะของปปช.แล้วตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี2561มาตรา32นะครับก็กำหนดไว้ว่าเมื่อองค์กรตามวรรค 1ได้รับแจ้งนะครับมาตรการความเห็นและข้อเสนอแนะของกรรมการปปช.แล้วหากเป็นกรณีที่ไม่อาจดำเนินการได้ก็ให้แจ้งปัญหาและอุปสรรคต่อกรรมการปปช.รับทราบต่อไปนะครับแต่ต้องไม่เกิน90 วันนับแต่ได้รับแจ้งจากปปช.ซึ่งก็เท่ากับว่าณเวลานี้เนี่ยครม.เนี่ยมีเวลา90 วันในการตอบกลับปปช.นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกเนี่ยใกล้เวลาเพียงแค่30 วันใช่เมื่อกี้คุณภูมิธรรมก็บอกนะคะว่า30 วันอย่าไปเป็นกังวลอะไรทีนี้ก็มีอีกนะครับบอกว่าก็พอเบ็ดเสร็จพอแบบนี้พอท่านนายกสั่งการแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เท่ากับว่าคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับที่ได้รับมอบหมายนะให้ไปพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน30 วันก่อนส่งกลับนะครับไปให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนนี้น่าจะทำงานคู่ขนานกับคณะทำงานที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งในการประชุมดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พฤหัสที่15ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตั้งอนุกรรมการอีก2 ชุดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีความพยายามที่จะไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังนะเกี่ยวกับกรณีที่ท่านนายกเศรษฐานะครับมีคำสั่งให้ครม.มีมตินะครับดูเรื่องของรายงานนี้เนี่ยเป็นไงบ้างครับน้องงามครับคือพอท่านนายกบอกแบบนี้นะคะก็มองว่าด้วยความที่มีทั้งข้อเสนอจากภาคส่วนต่างๆเวลาขาดหนึ่งในนั้นคือมีปปช.นะคะมีกฤษฎีกาอะไรก็แล้วแต่ค่ะมีองค์กรอิสระที่เขาก็ข้อท้วงติงข้อเสนอมานะคะองค์กรอิสระเนี่ยมีการตรวจสอบที่รัฐบาลยังไม่ดำเนินโครงการนั้นทำให้ทำงานยากเนื่องจากโครงการนี้ถูกจับตามองอย่างมากทุกอย่างก็ถือว่าเป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายด้วยดังนั้นขอให้กระทรวงการคลังเป็นเลขานุการในคณะกรรมการเติมเงินดิจิทัลนะคะต้องศึกษาข้อมูลรายละเอียดตอบข้อเสนอของปปช.ไปในประเด็นต่างๆแล้วก็ส่งมาที่ครม.อีกครั้งเพื่อส่งต่อไปยังปปช.ตามขั้นตอนต่อไปอะค่ะนะครับโอ้ที่นี่เพิ่งเป็นความรู้ใหม่นะ
ว่าข้อมูลที่ปปชแนะนำมาเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วจะต้องตอบกลับด้วยนะไม่ใช่แบบรับมาแล้วโอเคขอบคุณมากที่ส่งมาให้ไม่ใช่อย่างนั้นนะก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ดีด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในสังคมนะครับณเวลานี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสถานการณ์ระหว่างรัฐบาลกับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งกนงเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีประเด็นเยอะสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าคล้ายๆกับว่าหลายคนถามว่าที่รัฐบาลออกมาพูดว่าควรจะลดดอกเบี้ยนะโน่นนะนี่นะแล้วท่านนายกบอกว่ากนงเนี่ยประชุมวาระพิเศษได้ไหมไม่ต้องรอถึงเดือนเมษายนหรอกประชุมเลยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาย้อนดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่ากนงเนี่ยหน้าที่นะครับอำนาจหน้าที่ของกนงนี่มีอะไรบ้างแล้วก็ตั้งแต่มีคณะกรรมการนโยบายการเงินมาเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยประชุมวาระพิเศษมากี่ครั้งละย้อนกลับไปสักประมาณสัก30 ปีก็แล้วกัน20-30 ปีนะครับมีการประชุมวาระพิเศษนะไม่ใช่ไม่มีแล้วแต่ว่าครั้งที่ประชุมวาระพิเศษเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่ารื้อมาเมื่อคืนนี้ไปเจอประกาศคณะกรรมการนโยบายการเงินเรื่องเป้าหมายของนโยบายการเงินประจำปี2567ซึ่งนะครับประกาศฉบับนี้เนี่ยเป็นผลจากการหารือระหว่างกระทรวงการคลังกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแต่ว่าเรามาดูก่อนเนี่ยนะครับคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งคณะกรรมการหลักของธนาคารแห่งประเทศไทยรับผิดชอบด้านการกำหนดทิศทางของนโยบายการเงินโดยต้องทำงานร่วมกับเจ้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างใกล้ชิดในการติดตามภาวะเศรษฐกิจในประเทศและต่างประเทศนะครับการกำหนดทิศทางนโยบายการเงินกนงจะพิจารณาจากข้อมูลต่างๆที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนำเสนอให้ทราบก็ต้องถามต่อว่าแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยนำตัวเลขจากไหนมาบ้างจากสภาพัฒน์เป็นหลักนะครับแล้วก็จากของธนาคารแห่งประเทศไทยเองด้วยนะครับจากนั้นก็จะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปกลั่นกรองพิจารณาในที่ประชุมเพื่อกำหนดทิศทางของนโยบายการเงินต่อไปนะครับทีนี้คณะกรรมการนโยบายการเงินที่คณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยแต่งตั้งขึ้นเนี่ยนะครับอาศัยอย่าเพิ่งไปใจเย็นๆนะครับขอตะกี้ก่อนก็แต่งตั้งขึ้นก็จะมีพรบธนาคารแห่งประเทศไทย2485ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพรบธนาคารแห่งประเทศไทยฉบับที่4 2551นี่แหละค่ะหนึ่งในนั้นเนี่ยประกอบด้วยผู้บริหารระดับสูงของทปท3 คนและก็มีผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก4 คนแล้วก็ที่ว่านั่นแหละค่ะองค์ประกอบของคณะกรรมการนะคะที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะมีประธานกรรมการรองประธานกรรมการและก็มีกรรมการนะคะเลขานุการณตอนนี้ประธานกรรมการคือคุณเศรษฐพุทธนะคะโดยตำแหน่งค่ะและมีรองประธานกรรมการคือคุณอลิสราค่ะมีคุณรุ่งนะคะเป็นกรรมการมีคุณไพบูลย์เป็นกรรมการรับพีคุณรุ่งโรจน์คุณสันติธานเนี่ยเป็นกรรมการกันนะคะครับแล้วก็มีคุณปิติดิษยทัศน์ท่านนี้เนี่ยนะครับเป็นเจ้าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแต่ว่านะครับเป็นเลขานุการของกนงไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงเพราะฉะนั้นกนงเนี่ยจะมีอยู่7 ท่านนะครับทีนี้ไปดูอำนาจหน้าที่กนงนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับเนี่ยก็บอกว่ากำหนดเป้าหมายของนโยบายด้วยกำหนดนโยบายในการบริหารจัดการอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะกำหนดมาตรการที่จำเป็นเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายและก็นโยบายแล้วก็ข้อที่4แล้วก็ที่เน้นย้ำไปนะคะเพื่อเป็นแนวทางให้กับรัฐและทปทในการดำเนินการและเพื่อดำรงไว้ซึ่งเสถียรภาพด้านราคานะคะกนงบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะมีหน้าที่รายงานผลดำเนินงานต่อคณะรัฐมนตรีในทุก6 เดือนนะคะความถี่ล่ะในการจัดการประชุมเขาก็จะมีการจัดการประชุมประมาณทุก7-10 สัปดาห์ปีละ6 ครั้งกนงจะประชุมกันนะคะเพื่อประเมินภาวะเศรษฐกิจการเงินค่ะรวมไปถึงเขาจะพูดคุยเรื่องความเสี่ยงต่างๆว่าจะมีผลต่อแนวโน้มอัตราเงินเฟ้อการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือเปล่านะคะเพื่อที่จะพิจารณากำหนดนโยบายทางการเงินให้เหมาะสมในการประชุมแต่ละครั้งไปคณะเลขานุการจะรายงานข้อมูลทางการเงินทางการคลังมาจากต่างประเทศเรื่องของการผลิตปัจจัยต่างๆมีผลกระทบทั้งราคาสินค้าหรือไม่อาทิราคาน้ำมันโลกตอนนี้นโยบายการเงินของประเทศอื่นๆประเทศเพื่อนบ้านประเทศทั่วโลกนะคะหรือราคาสินค้าเกษตรโลกที่คาดว่าจะเกิดขึ้นก็เพื่อให้กนงไปหารือถึงความเป็นไปได้ในการประมาณการแนวโน้มภาวะทางเศรษฐกิจแล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่ตรวจสอบก็คือการประชุมนะคะของกนงในปี 2567เรามีตารางมาเลยค่ะ
มีทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะคะที่ก็แถลงผลการประชุมแล้วก็จะเขียนเป็นช่องๆเลยนะคะรายงานการประชุมฉบับย่อรายงานนโยบายการเงินวันที่เท่าไหร่นะคะคือครั้งแรกเนี่ยนะครับประชุมไปแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่น้องอามบอกไปนะครับบอกว่าเรื่องของความถี่ในการจัดประชุมนะครับแล้วก็เรื่องในการที่รวบรวมข้อมูลเนี่ยก็ถือว่า cover ทั่วโลกนะครับทั่วโลกเลยนะครับทีนี้มาดูกันว่ากำหนดการประชุมปี2567เนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็คือพุธที่7กุมภาพันธ์ผ่านไปแล้วเรียบร้อยแล้วที่ทานนายกถามเลขาสภาพัฒน์ไงถามคุณถามท่านเลขาสภาพัฒน์ว่าทำไมไม่พูดก่อนหน้านี้ทำไมไม่พูดก่อน7 กุมภาพันธ์ถามคุณดนุชาว่าที่คุณดนุชาบอกว่าจะต้องใช้นโยบายการเงินเข้ามาด้วยเนี่ยมาตรการทางการเงินเข้ามาด้วยเนี่ยทำไมไม่พูดตั้งแต่ก่อน7 กุมภาพันธ์นะครับก็7 กุมภาแล้วก็10 เมษา12 มิถุนา21 สิงหา16 ตุลาแล้วก็18 ธันวาคมมีแผนการประชุมอยู่แล้วแต่ว่าก็มีการตั้งคำถามนะคะหลังจากที่ท่านนายกบอกว่าจะประชุมได้อีกหรือเปล่านะคะเพราะว่าความถี่ในการจัดการประชุมเมื่อสักครู่ที่เราได้บอกไปนะคะกรณีนี้สามารถที่จะประชุมฉุกเฉินได้หรือไม่นะคือดูแล้วความถี่ในการจัดประชุมไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าจะต้องมีการประชุมฉุกเฉินได้หรือไม่แล้วสำคัญที่สุดก็คือว่าหลายคนบอกกนง.บ้านเราเนี่ยประชุมน้อยไปไหม7 ถึง 10 สัปดาห์ประชุมครั้งหนึ่งปีละแค่6 ครั้งเนี่ยมันน้อยไปป่ะถ้าเทียบเคียงกับต่างประเทศไปดูต่างประเทศกันต่างประเทศอย่างธนาคารกลางต่างประเทศเขามีทิศทางยังไงในการประชุมกนง.กัน ECB ค่ะลดนะครับเมื่อปี2015ก็คือ2558ใช่ไหมนะครับลดจาก12 ครั้งเหลือ8 ครั้งโอ้โห12 ครั้งมันเยอะไปไหมนะครับอังกฤษก็บอกว่าจาก12ก็เหลือ8กันแล้วกันลดลงน้อยญี่ปุ่นนี่หนักเข้าไปใหญ่ใน BOJ เนี่ย14 ครั้งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วก็ลดลงเหลือ8 ครั้งในปี2559นิวซีแลนด์จาก8ลดเหลือ7มาเลเซียจาก8ลดเหลือ6เท่าเราแต่สวีเดนเนี่ยจาก6เนี่ยลดเหลือ5เพราะฉะนั้นเนี่ยของเรา6 ครั้งเนี่ยก็พอท้วมๆนะครับไม่น้อยไปนะครับหรือแล้วก็มันก็ไม่มากเกินไปนะครับทีนี้มาดูกันนะครับที่เมื่อสักครู่นี้ไว้ก่อนหน้านี้ไทยเองก็มีการประชุมที่เป็นนัดพิเศษแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าการประชุมนัดพิเศษในแต่ละครั้งค่ะมักจะเกิดสถานการณ์สำคัญนะคะย้อนกลับไปไม่ว่าจะเป็นช่วงปี 2545 ตอนนั้นเนี่ยมีประชุมนัดพิเศษเกิดขึ้นวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะเกิดสงครามสหรัฐและก็อิรักนะคะปรับลดดอกเบี้ย 0.25 เหลือ 1.75 27 มิถุนายน 2546 ก็เกิดโรคระบาดต่างๆสถานการณ์ก็มีการประชุมนัดพิเศษกันและอีกครั้งหนึ่งคือ 20 มีนาคม 2563 เกิดสถานการณ์โควิดกนง.ก็นัดประชุมนัดพิเศษกันเหมือนกันแสดงว่าประเทศไทยของเราก็เคยที่จะเกิดขึ้นการประชุมนัดพิเศษเนี่ย3 ครั้งแต่ปี 45 46 แล้วก็ 63 แต่ต้องมีสถานการณ์พิเศษเกิดขึ้นนะคะใช่แล้วนะครับต้องมีสถานการณ์พิเศษเกิดขึ้นก็อย่างที่น้องอาร์มบอกแล้วว่าปี 45 เนี่ยสงครามสหรัฐอิรักอันนี้เป็นครั้งที่2นะสงครามอ่าวครั้งที่2นะครับตอนนั้นเนี่ยก็ปรับลดดอกเบี้ยจาก25 basis point ลงมานะครับ25 basis point เนี่ยก็คือเอาง่ายๆกันแล้วกัน 0.25% นะครับจาก2 บาทเนี่ยนะครับเหลือบาท75ตอนนั้นนะปี 45 นะแล้วก็มีการระบาดของซาร์ปี 46 ใช่ไหมก็ปรับลดอีกนะครับประชุมวาระพิเศษอีกนะครับตอนนั้นเนี่ยตอนที่ซาร์ระบาดเนี่ยหลังจากที่สงครามสหรัฐอิรักรอบ2เนี่ยเพียงปีเดียวนะกนง.ในใจถึงมากเลยลดรวดเดียว50 ตังค์เพราะฉะนั้นจากบาท75เนี่ยนะครับณเวลานั้นเนี่ยคือปี 46 เนี่ยเหลือบาทสลึงแล้วก็พอมาปี 63 การแพร่ระบาดโควิด 19 นะที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่ปีเนี่ยนะครับก็ลงอีกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยดอกเบี้ยบ้านละบาทเดียวเองนะ1 บาทเท่านั้นนะครับลดลงมาสลึงหนึ่งเหลือ75 ตังค์อันนี้ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยเนี่ยไม่เคยมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำนะคือมีแต่ว่ากนง.เนี่ยเขาจะดูสถานการณ์ว่าสถานการณ์ไหนเนี่ยควรจะต้องลงควรจะลงเท่าไหร่สถานการณ์ไหนนี่ควรจะฟิกสถานการณ์ไหนนี่ควรจะปรับเพิ่มนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไงว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็หลังจากที่โควิดเริ่มไปเนี่ยนะครับกนง.ก็เริ่มมีการปรับขึ้นนะครับดอกเบี้ยด้วยเหตุผลก็คือว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมครับน้องอามจำได้ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยมันเคยขึ้นไปถึง 6.1% 6.1 นี่น่ากลัวมากนะครับเพราะเงินในกระเป๋าของคุณผู้ชมเนี่ย100 บาทเนี่ยนะครับแทนที่จะซื้อของได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแทนที่จะรับประทานข้าวกะเพราไข่ดาวได้สัก2 จานและน้ำอีกคนละแก้ว
มันไม่ได้แล้วนะครับถ้าเงินเฟ้อมันสูงขึ้นเนี่ยก็คือสินค้าทุกอย่างมันจะไปหมดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าตอนที่เงินเฟ้อขึ้นไป 6.1 เนี่ยนะครับข้าวกะเพราไข่ดาวเนี่ยขึ้นไปจานละ60 บาทนะพอวันนี้เนี่ยพอเงินเฟ้อติดลบเนี่ยต้องถามตัวเองว่าอาหารตามสั่งเนี่ยมันลดลงไหมครับมันไม่ลดลงเหตุผลที่มันไม่ลดลงถ้าเราบอกว่าเราเอาเงินเฟ้อไปจับบอกเงินเฟ้อติดลบแล้วเนี่ยทำไมข้าวกะเพราไข่ดาวไม่ลดลงล่ะนะครับพ่อค้าไม่ขายโอ้โหสินค้ามันแพงอ้าวแล้วเงินเฟ้อมันติดลบได้ยังไงอันนี้ไงครับที่เขาบอกว่าเงินเฟ้อมันติดลบเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นเงินเฟ้อที่มีเงินเฟ้อตัวจริงเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยเขาไปซับนะครับเขาไปช่วยราคาพลังงานเขาไปอุดหนุนดึงนะครับเอาเงินเข้าไปใส่ราคาน้ำมันนะครับเอาเงินเข้าไปช่วยเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของแก๊ส LPG อะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ยังไปช่วยเกษตรกรอีกนะดังนั้นเนี่ยณเวลานี้จึงจะเห็นได้ว่าแม้เงินเฟ้อติดลบแล้วเนี่ยแต่ข้าวของมันไม่ได้ถูกลงนะมันแพงขึ้นทีนี้กลับมาอีกประเด็นหนึ่งนะครับถามว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคุณไม่เคยคุยกันเลยเหรอเมื่อคืนเนี่ยจริงผมสงสัยจริงผมนั่งรื้อข้อมูลเนี่ยจนกระทั่งไปเจอประกาศเนี่ยครับประกาศคณะกรรมการนโยบายการเงินเรื่องเป้าหมายของนโยบายการเงินประจำปี 2567 นะครับอันนี้มันคอนเฟิร์มว่าผมคุยกับท่านแล้วนะธนาคารแห่งประเทศไทยคุยกับกระทรวงการคลังนั้นมาเลยครับประกาศนี้นะคะมีขึ้นตั้งแต่ปีที่ผ่านมาคือวันที่ 26 ธันวาคมนะคะในประกาศเขาก็จะพูดถึงเหตุผลในการออกประกาศไว้ด้วยว่าเขามีเหตุผลอะไรในการออกมาประกาศก็คือมีมติอนุมัติเป้าหมายของนโยบายการเงินประจำปี 2567 ค่ะที่เป็นความตกลงร่วมกันระหว่างกนง.และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะอำนาจเขาไปตามกฎหมายเลยค่ะคือได้ออกประกาศฉบับนี้เพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาตามความในมาตรา 28/8 นะคะและก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการเนี่ยนะคะตกลงร่วมกันค่ะนี่ไงคือเขาคุยกันแล้วเห็นไหมคือเขาคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะแล้วก็แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่านะครับไม่มีใครคาดคิดไงว่าจะเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นคือไม่ได้มีรีมาร์กหรือไม่ได้มีหมายเหตุไว้ว่าในกรณีที่นะครับรัฐบาลเห็นว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยนะครับมันมีประเด็นอันเนื่องมาจากดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็สามารถเจรจาหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับนะเขาเรียกอะไรสื่อสารกับกนง.ให้กนง.เนี่ยมีการประชุมฉุกเฉินได้ไม่มีประเด็นนี้ไงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรามาดูกันต่อนะครับปัจจัยต่างๆที่จะส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ระยะข้างหน้าต่างๆนะคะรวมไปถึงข้อตกลงร่วมกันในการกำหนดเป้าหมายของนโยบายค่ะอันนี้คือข้อนะครับมีอยู่ทั้งหมด5ข้อนะครับก็คือรัฐมนตรีคลังและก็ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกันตกลงเนี่ยนะครับก็คืออันแรกเลยเนี่ยนะครับคือปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมาและแนวโน้มในระยะข้างหน้าใครสนใจไปหาอ่านเอานะครับยาวมากอันที่2คือข้อตกลงร่วมในการกำหนดเป้าหมายของนโยบายการเงินสำหรับระยะปานกลางและเป้าหมายสำหรับปี 2567 ไว้ที่1-3 ข้อนี้สำคัญมากนะน่าจะไปลื้อดูกันข้อที่3คือข้อตกลงในการติดตามและรายงานผลการดำเนินนโยบายรวมถึงการหารือร่วมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนโยบายการเงินอันนี้ก็เหมือนกับว่ามีข้อตกลงอยู่แล้วข้อที่4ก็คือตกลงนะครับในการออกจดหมายเปิดผนึกของกนง.ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหากอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเคลื่อนไหวออกนอกกรอบเป้าหมายนโยบายการเงินอันนี้ไงที่บอกว่าเป็นจดหมายเปิดผนึกแล้วก็ตอนนั้นที่เขาบอกโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตไม่ใช่หรอกครับเขามีตกลงกันไว้แล้วว่าเขาจะส่งหรือไม่ส่งนะครับข้อ5สุดท้ายครับทุกงามครับค่ะก็ต้องไปดูข้อตกลงในการแก้ไขเป้าหมายนโยบายการเงินหากมีเหตุจำเป็นด้วยนะคะอาจจะตกลงร่วมการแก้ไขเป้าหมายต่างๆก่อนนำเสนอคณะรัฐมนตรีครับอันเนี้ยนะครับพยายามที่จะรื้อข้อมูลต่างๆนะมาให้กับคุณฟังเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับขอประทานโทษไม่ใช่ไก่กาผู้บริหารเนี่ยนะครับรัฐบาลเองนะครับกระทรวงการคลังในฐานะผู้บริหารนโยบายคลังเนี่ยแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะผู้บริหารนโยบายการเงินเนี่ยนะครับเขามีการสื่อสารมีการประสานงานมีการทำงานร่วมกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาณเวลานี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินนะมันเป็นสถานการณ์ที่มีความรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ได้แล้วอ่ะจะต้องคุยกันจริงจังแต่ไม่ควรสื่อสารผ่านสื่อ ก็เชิญนั่งหารือกันเลยว่าตกลงที่จะไงดีไหมน้องงามดีค่ะนะตั้งโต๊ะคุยกันเลยนะครับเชิญกนง.มาเลย7 คน 8 คนเนี่ย7 ท่าน 8 ท่านเนี่ยนะครับแล้วก็กระทรวงคลัง
นะครับแล้วรัฐมนตรีเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้ก็นั่งเลยตรงข้าม มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ